โดยทางประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียนะคะได้มีการบอกกับบรรดานักบินของกองทัพหมีขาวโดยบอกว่าต่อให้ชาติตะวันตกส่งเครื่องบินขับไล่ F-16 ให้ยูเครนและเราจะทำลายเครื่องบินรุ่นนี้ให้สิ้นซากเหมือนที่เราทำลายรถถังยานเกราะและยุทโธปกรณ์อื่นๆรวมถึงเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องเอามาเริ่มข่าวแรกสถานการณ์ร้อนๆในต่างประเทศกันก่อนค่ะกรณีของรัสเซียและยูเครนก็ยังคงต้องจับตาค่ะเพราะว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์มีการกราดยิงแล้วก็มีผู้เสียชีวิตโดยถูกชี้ไปเลยว่าเป็นการก่อการร้ายในรัสเซียที่เกิดขึ้นการตอบโต้ก็เริ่มส่งสัญญาณแล้วค่ะโดยทางประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียนะคะได้มีการบอกกับบรรดานักบินของกองทัพหมีขาวโดยบอกว่าต่อให้ชาติตะวันตกส่งเครื่องบินขับไล่ F-16 ให้ยูเครนก็ไม่อาจเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ภายในสนามรบได้อย่างไรก็ตามปูตินย้ำว่าการที่ F-16 เป็นเครื่องบินที่มีศักยภาพติดอาวุธนิวเคลียร์เป็นสิ่งที่มอสโกจะต้องนำไปพิจารณาเพื่อปรับแผนการรบต่อไปแล้วถ้าพวกเขาส่งฝูงบิน F-16 ให้ยูเครนซึ่งพวกเขาก็กำลังมีการพูดคุยเรื่องนี้กันอยู่และเริ่มฝึกนักบินแล้วแต่มันย่อมไม่อาจเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ในสนามรบสำนักข่าวทัสอ้างคำพูดที่ปูตินกล่าวต่อบรรดานักบินในงานอีเวนต์ซึ่งจัดขึ้นทางตะวันตกเฉียงเหนือของกรุงมอสโกและเราจะทำลายเครื่องบินรุ่นนี้ให้สิ้นซากเหมือนที่เราทำลายรถถังยานเกราะและยุทโธปกรณ์อื่นๆรวมถึงเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องปูตินยังกล่าวเสริมนะคะว่า F-16 จะถือเป็นเป้าหมายทางทหารโดยชอบธรรมของรัสเซียไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามและแน่นอนว่าหากมันถูกส่งมาจากสนามบินในประเทศที่3ก็จะกลายเป็นเป้าหมายทางทหารที่ชอบธรรมของเราไม่ว่าจะอยู่สถานที่ใดก็ตามคำพูดของผู้นำรัสเซียมีขึ้นหลังจากที่ดิมิโตรคูเลบารัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศยูเครนออกมาให้ข้อมูลว่า F-16 กำลังจะถูกส่งมาถึงยูเครนภายในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้ายูเครนซึ่งทำสงครามต่อต้านรัสเซียมานานกว่า2ปีพยายามเรียกร้องมานานหลายเดือนให้ชาติตะวันตกยอมส่งมอบเครื่องบินขับไล่ F-16 ให้พวกเขาเบลเยียมเดนมาร์กนอร์เวย์และเนเธอร์แลนด์เป็นหนึ่งในบางประเทศที่ให้คำมั่นสัญญาว่าจะบริจาค F-16 ให้ยูเครนและยังมีกลุ่มประเทศที่อาสาช่วยฝึกนักบินยูเครนให้สามารถใช้งานเครื่องบินรุ่นนี้ได้ด้วยค่ะประกอบกับทางด้านของสำนักงานข่าวกลางเกาหลีเหนือนะคะหรือว่า KCNA ค่ะที่ถือว่าเป็นกระบอกเสียงของรัฐบาลเกาหลีเหนือออกมารายงานเหมือนกันนะคะบอกว่าในช่วงระหว่าง 25 ถึง 27 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะนายเซอร์เกย์ นาริสกินผู้อำนวยการสำนักงานข่าวกรองต่างประเทศหรือว่า SVR ได้เดินทางไปเยือนที่เกาหลีเหนือนะคะโดยที่ทางรายงานของ KCN ได้ระบุบอกว่า KCNA ได้บอกนะคะว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงจากทั้งสองประเทศหารือเกี่ยวกับการขยายขอบเขตความสัมพันธ์ให้ครอบคลุมในทุกมิติของกิจการข่าวกรองค่ะรวมถึงความเคลื่อนไหวของกองกำลังที่ไม่เป็นมิตรด้วยก็คือใช้ประโยคนี้เลยนะคะว่ากองกำลังที่ไม่เป็นมิตรทั้งนี้สหรัฐและพันธมิตรตะวันตกค่ะใช้มาตรการฝ่ายเดียวในการคว่ำบาตรรัสเซียมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ที่เริ่มมีสงครามในรัสเซียยูเครนกันตั้งแต่ช่วงปี 65ส่วนเกาหลีเหนือเองก็เผชิญกับมาตรการคว่ำบาตรโดยสหประชาชาติหรือว่า UN รวมถึงจากสหรัฐร่วมกับพันธมิตรที่ต้องการให้รัฐบาลเกาหลีเหนือได้ยุติโครงการพัฒนาอาวุธแล้วค่ะโดยที่ตัวของนายคิมจองอึนผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือไปเยือนรัสเซียเมื่อกันยายนปีที่แล้วนะคะรวมถึงได้หารือกับประชาชนรวมถึงขออภัยค่ะหารือกับทางด้านของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินท่ามกลางการจับตาอย่างใกล้ชิดของฝ่ายตะวันตกว่ารัฐบาลเกาหลีเหนือได้มอบความช่วยเหลือด้านอาวุธให้กับรัฐบาลรัสเซียเพื่อที่จะนำไปใช้ในสงครามยูเครนด้วยหรือไม่เพราะมีรายงานข่าวออกมาแบบนี้ค่ะก็เลยทำให้ทางด้านของรัสเซียเองเนี่ยเหมือนว่าก็มีการรายงานว่าเนี่ยมีการส่งคนที่เป็นถึงผู้อำนวยการสำนักงานข่าวกรองเนี่ยไปที่เกาหลีเหนือนะก็เลยยิ่งทำให้ยูเครนช่วงนี้รู้สึกใจตุ้มๆต่อมๆว่าสรุปแล้วจะมีอะไรหรือเปล่านะคะและก็คือเรื่องของเกาหลีใต้นะคะที่ตอนนี้เนี่ยก็มีการเริ่มหาเสียงกันอย่างเป็นทางการแล้วนะคะในช่วงวานนี้โดยที่จะมีการเลือกตั้งกันในเกาหลีใต้ในวันที่10 เมษายนนี้ค่ะโดยที่2 พรรคหลักตอนนี้ขับเคี่ยวกันอย่างดุเดือดนะคะแล้วก็มี1 พรรคใหม่ที่เข้ามาร่วมหาเสียงในครั้งนี้ด้วยโดยที่เมื่อวานนี้นะคะถือว่าเป็นวันแรกของการเปิดฉากหาเสียงอย่างเป็นทางการค่ะแล้วก็จะใช้เวลาเพียงแค่2 สัปดาห์เท่านั้นนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะเลือกตั้งกันในวันที่10 เมษายนนี้มีผู้เชี่ยวชาญออกมาระบุนะคะ
ว่าการเลือกตั้งทั่วไปครั้งนี้ค่ะมีความสำคัญมากสำหรับพรรคพลังประชาชนหรือว่า PPP ของประธานาธิบดียุนซอกยอลและหากพรรคฝ่ายค้านรักษาที่นั่งส่วนใหญ่ในสภาไว้ได้อีกเนี่ยเวลาที่เหลืออีก3ปีของยุนซอกยอลก่อนจะหมดวาระนั้นนะคะจะทำให้ประธานาธิบดียุนซอกยอลอาจตกอยู่ในสภาพที่เป็นผู้นำเป็ดง่อยคำนี้ก็คือเหมือนว่าฝ่ายค้านถ้าได้เก้าอี้มากกว่าฝ่ายที่เป็นรัฐบาลการบริหารงานมันก็จะยากไม่ว่าตัวของประธานาธิบดีจะวีโต้จะอะไรไปก็ตามแต่สุดท้ายถ้าเกิดว่าฝ่ายค้านมีเสียงมากกว่าเขาก็จะสามารถที่จะลงมติมาแล้วก็โค่นการวีโต้ของประธานาธิบดีได้นะคะการเลือกตั้งทั่วไปใน10 เมษายนนี้ค่ะจะเป็นการขับเคี่ยวกันระหว่างพรรค PPP ก็คือของยุนซอกยอลที่เป็นรัฐบาลในตอนนี้รวมถึงเป็นพรรคประชาธิปไตยหรือว่า DP นะคะนี่เป็นพรรคฝ่ายค้านภายใต้การนำของนายอีแชมยองที่เคยพ่ายแพ้การเลือกตั้งในช่วงปี 65 ไปค่ะตอนนั้นเป็นการเลือกตั้งประธานาธิบดีแบบเฉือนกันแค่ 0.73%แต่ว่านายอีเนี่ยมีแผลไม่น้อยนะคะตอนนั้นเพราะกำลังถูกสอบสวนในหลายคดีรวมถึงคดีรับสินบนเกี่ยวข้องกับบริษัทที่ต้องสงสัยโอนเงินผิดกฎหมายให้กับเกาหลีเหนือ$8 ล้านแต่ตัวเขาเองเนี่ยปฏิเสธทุกข้อหาค่ะขณะที่พรรคที่3พรรคนวัตกรรมเกาหลีที่เพิ่งตั้งใหม่ของนายโชกุกอดีตรัฐมนตรียุติธรรมก็มีคะแนนนิยมเพิ่มขึ้นในระยะหลังเหมือนกันถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ระหว่างอุทธรณ์โทษจำคุก2 ปีในฐานปลอมเอกสารช่วยลูกสาวเข้ามหาวิทยาลัยชั้นนำนะคะแต่ว่าทางด้านของผู้นำพรรค PPP ของทางประธานาธิบดียูซอกยอลค่ะผู้นำพรรคเนี่ยคือฮันดองฮุนได้ตราหน้าผู้นำ2 พรรคนี้บอกว่าเป็นอาชญากรความหมายคือพรรค DP กับพรรคนวัตกรรมเกาหลีนะคะบอกว่า2 พรรคนี้เป็นอาชญากรพร้อมกับประกาศจะนำทั้งคู่มาลงโทษให้ได้และพยายามชี้บอกว่าเหตุที่รัฐบาลผลักดันนโยบายปฏิรูปต่างๆไม่สำเร็จเนี่ยก็เป็นเพราะฝ่ายค้านคุมเสียงในสภาอยู่ส่วนอีแชมยองผู้นำพรรค DP ค่ะเรียกร้องให้ประชาชนใช้สิทธิ์การเลือกตั้งในวันที่10 เมษายนนี้กันเยอะๆนะคะเพราะว่าเป็นการลงประชามติผลงานย่ำแย่ของประธานาธิบดียูนซอกยอลในช่วง2 ปีโดยจี้ไปที่เรื่องของค่าครองชีพที่พุ่งสูงขึ้นสันติภาพบนคาบสมุทรเกาหลีก็ตกอยู่ในอันตรายเพราะความเขลาของผู้นำที่เอาแต่ตะโกนหาสงครามมีนักสังเกตการณ์ออกมาระบุค่ะ41เขตเลือกตั้งในเมืองหลวงนะคะคือสมรภูมิสำคัญจากสถิติพบว่าผลเลือกตั้งในโซลจะเป็นภาพสะท้อนผลเลือกตั้งทั้งประเทศในการเลือกตั้งครั้งก่อนปี 2563 ตอนนั้นพรรค DP ที่เป็นรัฐบาลในตอนนั้นนะคะชนะ41เขตจาก49เขตส่วนพรรค PPP ได้มาแค่8ที่นั่งสุดท้ายเป็นพรรค DP ที่ชนะเลือกตั้งถล่มทลายกวาดไป180ที่นั่งจากทั้งหมด300ที่นั่งซึ่งนี่ก็หมายความว่าพื้นที่ไข่แดงที่จะเป็นพื้นที่สำคัญหลักเนี่ยก็คือจะอยู่ใน48เขตเลือกตั้งในเมืองหลวงคือในกรุงโซลนะคะที่ถือว่าจะเป็นจุดสมรภูมิสำคัญทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่าใน48เขตนี้ใครพรรคไหนได้คะแนนมากกว่าก็ถือว่าน่าจะพอมีสิทธิ์ที่จะได้เสียงมากสุดในสภาตอนนี้นะคะค่ะแหมบรรยากาศการหาเสียงดุเดือดนะมีเวลาเพียง2 สัปดาห์เท่านั้นนะคะอยู่ที่กรุงโซลเกาหลีใต้ค่ะแต่ว่าอีกสถานการณ์หนึ่งที่เกิดควบคู่กันไปนี่เป็นความเดือดร้อนของประชาชนในบ้านเขาค่ะเพราะว่าคนขับรถมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ